see more verses make a wish for a purpose purpose to สวัสดีครับบอสกิติครับเราทำเวิร์กช็อปกันมาตั้งนานใช่ไหมตอนนี้คลิปนี้ก็มีผู้สนับสนุนนะครับนั่นคือ LOLY Live คือ LOL เนี่ยเป็นเกมยังไงนะหมาน้อยอธิบายหน่อย โอเค LL เนี่ยเป็นเกมที่หมาน้อยติดมาก เรียกว่าแบบไม่ทำงานทำการเล่นทุกวันเกริ่นก่อนว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ลงใน PC มาก่อนแล้วตอนนี้มันก็มาลงในมือถือมันเป็นเกมโมบ้าแนว5 ต่อ 5นะก็คือเราจะได้เล่นเป็นแชมเปี้ยนตัวหนึ่งซึ่งช่วยทีมในการดันป้อมให้ชนะฝั่งตรงข้ามวันนี้เขามีภารกิจมาให้เราก็คือว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่ดังในเกมชื่อว่ายาสึโอะเป็นนักดาบเว้ยแล้วหนึ่งในสกิลเขาอ่ะคือการที่แบบเขาเอาดาบเนี่ยกวาดพื้นแล้วก็แบบมีลมขึ้นมาทำให้แบบไม่ว่าอะไรจะยิงเข้ามาเขาก็กันได้หมดวันนี้เกม LL เขาก็อยากให้เราอ่ะทำไอ้สกิลนั้นขึ้นมาแต่เป็นในชีวิตจริงเว้ยจัดไปได้เป็นแท็กสมิธแล้วเว้ยบอสแท็กสมิธไทยแลนด์นะฮะผมก็เลยนั่งคิดกับหมาน้อยว่าเฮ้ยเราใช้อะไรดีวะเราก็มองในเวิร์กช็อปแล้วนี่เรามีแอร์โบเวอร์นี่หว่ามันเป็นเครื่องเป่าลมนี่แหละนี่คือเครื่องเป่าลมก็คือหลักการง่ายๆทำไมทุกอย่างมันพังหมดเลยวะในเวิร์กช็อปเราอะเครื่องเดียวมันก็แรงแหละแต่มันน่าจะแรงไม่พอสำหรับกำแพงยาสึโอะครับวันนี้พวกเราก็เลยเดินทางกันไปขับไปกลับนี่2 ชั่วโมงนะเว้ยไปต่างจังหวัดมาเพราะว่าเป็นร้านเดียวที่มีของเยอะขนาดนี้แล้วเราก็ไปซื้อมาอีก9 ตัวครับเอามาเรียงกันให้ดูดีกว่าทำไมผมทำคลิปกับหมาน้อยทุกครั้งต้องลงทุนเยอะทุกครั้งเลยฮะเราใจสปอร์ตไงเราทำเพื่อคนดูแอร์โบว์ปกติเนี่ยมันจะมีทางลมที่เข้าข้างออกหน้าแล้วถ้าเกิดเราเอามาเรียงกันอ่ะเป็นแนวเนี้ยมันจะใช้งานไม่ได้ไงเพราะช่องดูดอากาศมันอ่ะจะไปดูดหลังเพื่อนของมันเราก็เลยต้องใช้รุ่นที่มันเป็นการดูดลมจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือลมเข้าข้างหน้าเลยแล้วก็ออกข้างหน้าเหมือนกันใช่ทำให้เราสามารถเรียงให้มันชิดกันอย่างนี้ได้ที่เราต้องทำก็คือทำจิ๊กขึ้นมาเพื่อที่จะต่อให้มันกลายเป็นแถวกำแพงลมยาวๆอัปเดตครับอัปเดตตอนนี้จริงๆเราทำถาดมันเสร็จแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยพอใจอ่ะเพราะว่าหัวมันแบบเอียงๆเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้เราต้องทำใหม่แล้วก็เลยทำขาใหม่ขึ้นมาเสร็จแล้วเฮ้ยมันเจ๋งมากอ่ะวินวอลได้ยินเปล่ากำแพงลมเสร็จแล้วและในวันนี้นะครับเราก็จะมาลองโจมตีใส่ยาสึโอะเพื่อดูว่าการโจมตีนั้นน่ะมีกำแพงลมกับไม่มีกำแพงลมอ่ะในชีวิตจริงมันเข้าไม่เข้าแต่ว่าถ้าเกิดเราจะโจมตีแบบปกติมันก็คงไม่เหมือนในเกมใช่ไหมเราก็เลยจะหาไอเทมต่างๆซึ่งในเกมอ่ะเขาใช้โจมตีกันจริงๆเอาที่เราพอจะหาได้ที่เหมือนในเกมก็แล้วกันนะครับมีกล้วยด้วยเหรอวะชิ้นแรกที่เราใช้นะครับก็คือไพ่มันมีตัวละครที่ใช้ไพ่ใช่ครับชื่อว่า Twist Fate นั่นเองคือเขาแบบเวลาโจมตีปกติเขาใช้ไพ่ปลาใช่ไหมใช่เขาใช้ไพ่ปลาโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าว่าปลาไพ่จาก Twist Fate จะโดนยาสึโอะไหมนะครับโอเคเริ่มจากไม่มีกำแพงลมก่อนคุณยาสึคุณพร้อมไหมครับโอ้ยคัดFirst blood กว่าจะโดนนะฮะคือผมไม่เก่งเท่า Twist Fate นะครับผมยอมรับเลยคุณทำได้ไงอ่ะเมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่าการที่ปาไพ่โดยไม่มีกำแพงลมมันประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเกิดยาสึโอะเปิดกำแพงลมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับกดเอง1 2 3โอเคไปแล้วนะโอ้ยไม่เข้าเลยคือไพ่พอมันผ่านตรงกำแพงลมปุ๊บมันแบบมันเหินเลยแปลว่ากำแพงลมกันไพ่ได้นะครับ นี่คือชูริเคนจากตัวละครอะไรครับคุณหมาน้อยอันนี้มาจากเซตครับเป็นนินจาสายเงาแล้วนินจาสายเงาเนี่ยใช้ดาวกระจาย
น้องทางบ้านนะครับ อันนี้เป็นของมีคมนะครับ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เพื่อความปลอดภัยฮะ เราต้องใส่หมวก โอเค พร้อมละ มันหน้ากากอีกาดำเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ยาสุโอะเปิดกำแพงลมนะครับ เราจะปาดาวกระจายอีกรอบหนึ่งข้อสรุปเมื่อกี้ก็คือว่ากำแพงลมของยาสุโอะนะครับในชีวิตจริงกันดาวกระจายไม่ได้นะครับ มันน่าจะหนักมากอะการโจมตีแบบต่อไปที่เราใช้นะครับก็คือคู่ในเกมนี้มีนินจาถึง2ตัวเลยนะครับโอเคไปดูว่ายาสุโอะสามารถกันมีดบินได้หรือเปล่านะครับเข้าเต็มๆเพราะไม่มีกำแพงลมมันก็เข้าอีกแล้วนะเต็มครับเต็มกำแพงลมของนายกันคู่ในไม่ได้ว่ะชิ้นต่อไปครับเป็นการโจมตีที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเพราะไม่เคยเล่นตัวละครนี้นะครับมันเป็นลิงหรือไงครับคุณหมาน้อยตัวละครนี้ จริงๆมันไม่ได้ปลากล้วยหรอกมันปลาเป็นเสี้ยวพระจันทร์แต่ว่าเราหาเสี้ยวพระจันทร์ในชีวิตจริงไม่ได้เราก็เลยกล้วยแล้วกัน อ๋อเฮ้ยแต่ว่ามัน Order of the Banana นะเว้ย อันนั้นมันเป็นชื่อสกิน อ๋อแล้วชื่อสกินนั้นก็ปลากล้วย ใช่ โอ้โหลึกซึ้งว่ะเขินเลยอะกล้วยหอม เฮ้ยโอ้ คุณทางบ้านนะครับคิดว่ากำแพงลมของยาสุโอะกันกล้วยได้ไหมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างตอนนี้เลย ดังแบะ ปลากล้วยจริงว่ะ อ่ะต่อไปคือแบบ กำแพงลมอันนี้ปลาต่อไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับด้วยความที่บ้านเราเป็นสวนอินทรีย์นะครับเราก็จะเอาสิ่งนี้ไปทำเป็นปุ๋ยต่อแล้วเดี๋ยวสักวันมันก็กลับมาเป็นต้นไม้ให้เรากินใหม่อีกรอบหนึงเองเออที่เราจะมาทดสอบกันต่อไปก็คือธนูรีเคิร์ฟครับเอาหัวเลยไหมโดนหัวเลยปะ เฮ้ย ไม่โดนว่ะไม่ต้องพูดอะไรมากกันเนาะเฮดช็อตนะครับยาสุโอะไม่รอดนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบไม่มีกำแพงลม แต่นี่มีกำแพงลมโอเคครับยาสุโอะเปิดกำแพงลมแล้วนะเดี๋ยวจะดูว่ามันจะกันได้ไหมจะเล็งที่เดิมคือเล็งหัวนะครับก็หลังจากที่เปิดกำแพงลมเมื่อกี้มันขึ้นมานิดนึงด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่กติกาเราคือว่าถ้าเกิดโดนกระดาษถือว่าโดนเลย ก็ไม่รอดโอเคครับก็ข้อสรุปนะครับก็คือว่าจากการทดลองการโจมตีทั้ง5แบบนะครับในชีวิตจริงที่เราได้ประดิษฐ์ไอ้เครื่องกำแพงลมขึ้นมาเนี่ยมันสามารถกันได้แค่ไพ่นะครับ ที่เหลือกันไม่ได้เลย คือถ้ายาโซอยู่ในชีวิตจริงนี่ ไม่เหลือแต่ก็พูดยากยาสุโอะก็คงไม่ได้ใช้โบเวอร์ไงเขาอาจจะล่าพายุอะไรของเขาอะซึ่งพวกเราไม่มีก็ไม่รู้จะหายังไงแต่ว่ามีที่หนึ่งที่มีครับ ที่ไหนครับ ในเกม LLY Rift ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการโจมตีทั้งหมดเนี้ยในเกมมันหน้าตาเป็นยังไงหลังจากที่เราทดสอบกำแพงยาสุโอะแล้วเราก็จะมาเทสกันว่าในชีวิตจริงของยาสุโอะนะก็คือในเกมนั่นแหละกำแพงลมเป็นยังไงโอเคครับมาเริ่มเลย Death is like the wind, always by my side. เดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นซัพพอร์ตให้ผมจะชงให้เข้มๆเลย เอาแบบนอนไม่หลับเลยนะ ได้เอาแบบขมอ้วกเลย นี่พี่กำลังสู้อยู่กับตัวที่ใช้คู่ในอ่ะ
อ๋อ พี่ต้องได้พี่ต้องได้พี่ต้องได้พี่ อุ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไปเอ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ยผมเปิดวินวอลไปแล้ว เดี๋ยวผมดึงมาจังหวะนั้นพี่อันตีเลยนะ ได้ お前はもう死んでいる。何 เฮ้ยไอคนนี้มันเพิ่งซื้อฮีโร่เกมแรกแน่ๆโอเคครับตาซองแล้วครับเลือก SEO มาแล้วผมตั้งใจแล้วเล่นเป็นละ This blade never gets เฮ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เอ้ย ตอนนี้มาจัดจัด เล่นเป็นแล้วไงโอ้ยอีบอสโดนแล้ว พี่เก็บให้หมดพี่เก็บหมดเฮ้ย โอ้โหอุ้ยตายวินโอ้โห พี่ ไม่แปลกคุณละ เกมมันก็มีแพ้ไม่ชนะ ก็ใครที่อยากเล่นบ้างนะครับ ก็ LLY Lift ครับ ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้มีทั้ง iOS และ Android แล้ววันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ขอกดแชร์ ไลค์ subscribe ไปสร้างกำแพงลมที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากสร้างนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน